ออกนอกบ้านวันลมแรง ใช่จริงๆด้วยชินจังจะไปไหนล่ะนั่นน่ะเรื่องของผู้ชายผู้หญิงอย่ามาถามจุกจิกกวนใจน่ะนี่แน่จะไปเล่นที่บ้านเราของเขาบ้านมาซาโอะเหรอข้างนอกน่ะมันลมแรงนะลูกงั้นผมก็จะเอาหมวกกับร่มไปด้วยนะคะแม่ยังไงก็จะไปให้ได้ใช่ไหมงั้นห้ามเอาร่มยี่ห้อดังของแม่ไปเด็ดขาดเลยนะโอ้รู้แล้วล่ะเอาว่าไปด้วยดีกว่าแฮ่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นที่พูดเนี่ยแม่หมายความว่าลมมันแรงอย่าออกจากบ้านไปเลยต่างหากเลยจ้าอยู่บ้านกับแม่มันก็อันตรายพอกันนั่นเลยนะอ๋อเข้าใจละคิดแบบนี้เองเหรออยากจะไปไหนก็ไปเลยโอ้ยปูดเลยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยลมบ้านี่มันไม่อยากให้ฉันไปบ้านมาซาโอะแล้วสินะเนี่ยโอ้ยโชคดีนะใช่จริงๆด้วยนี่อยากออกไปนักก็ไปเลยไปเดินไปข้างหน้าไม่ได้เลยโอ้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 ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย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 อะไรนิ่มๆโอ้ยโอ้ยจับไว้ก่อนโอ้ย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 ว้าเฮ้ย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 ว้าเฮ้ยเอาว้าเฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลับเฮ้ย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 จิ๊กจิ๊กเฮ้ยเจ้าลมบ้าเนี่ยพยายามปิดตาฉันด้วยแน่สกปรกชะมัดเลยอ่ะฮะเฮ้ยลมมันขอโทษนี่นาส่งอะไรมาให้เนี่ยขอโทษนะดันของที่ฉันขายนะฮะโอ้ยแย่แล้วอุ้ยอ๋อที่แท้ทำให้คนดีใจด้วยลมนี่ใจดีจังเลยนะดีมากเลยโอ้ยตายแล้วเฮ้ยเอาต้องทำความสะอาดตู้เย็นซะแล้วล่ะตายแล้วเยอะแยะไปหมดอ้าวนี่ของตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหมดอายุไปนานแล้วนี่นานึกออกแล้วซื้อมาตอนมันลด2 กล่อง320 เยนนั่นเองเหนื่อยแย่อะไรเอ๊ะมีธุระอะไรอ่ะไม่ต้องมาสนใจผมหรอกครับเฮ้ยสนดิไม่ต้องเกรงใจหรอกครับโอ้ไอเด็กติงตองลุงอย่าไปทางนั้นสิครับไปทางนี้เหรอทำไมอ่ะก็บ้านมาซาโอะเข้าไปทางนี้อ่ะเฮ้ยไม่รู้ไม่สนเดินไม่ไหวเว้ย
กลับบ้านดีกว่ามั้งเนี่ยลมแรงจังเลย ว้ายอ้ายตายแล้วปิดไม่มิดเลยอ่ะ โอ้ยพยายามอีกนิดนึงพัดเลยพัดเลยว้าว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  ลมแรงขนาดนี้ยังอุตส่าห์ออกมาหาฉันอีกเหรอ ฮ่าฮ่าก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาก็ต้องมาดิ เอานมมาอาบซะเลยแม่ฉันเนี่ยฉลาดจริง ๆ เลยนะผิวลื่นเนียนเชียวชัยโยชัยโยชัยโย โอ้ยแพ้อีกแล้วอ่ะ แล้วชนะ3 เกมติดกันแล้วล่ะ โถ่เอ้ยแค่นี้ก็ดีใจด้วยเหรอมาซาโอะเนี่ยเด็กจังเลยเนอะ เล่นอีกรอบหนึ่งเอาเปล่าล่ะ เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วอ่ะ เพราะนายเล่นแพ้อะสิ คุณป้าครับขอใช้โทรศัพท์หน่อยนะครับเชิญจ้า เสร็จแล้วรู้สึกตัวเองสวยๆแทบจะไม่เคยรู้สึกดีอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะได้ยินแล้วให้ข้างนอกอันตรายต้องให้แม่มารับทั้งที่บอกแล้วว่าอย่าออกไปเจ้าเด็กคนนี้หน่อยแน่ เนาะ เอ้ยรู้สึกว่ามีรังสีอำมหิตนะ เงาะถ้าแม่จ๋าทำไมแม่มาช้าจังเลย หน่อยเปิดเดี๋ยวนี้นะเร็วๆเข้า ถ้าเปิดแล้วแม่ห้ามตีผมนะ ไม่ตี แน่นะแม่ แน่สิ จบแล้ว